สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมนะหนุ่ยคุยครัวครับในวันนี้พามาดูต้นถั่วนะครับนี่คือลมพัดแรงมากนะครับไม่รู้ลมหรือคนนะครับผมก็คือพัดหักเลยนะครับผมทีนี้ก็จะนำขึ้นก็จะดูก่อนมันซ่อมแซมได้หรือเปล่าครับไม่น่าใช่ลมนะครับเพราะมันโปร่งขนาดนี้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม วันนี้เรากลับมาดูอีกวันหนึ่งนะครับก็คือจับตั้งนะครับก็ต้นถั่วยังไม่ล้มนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ให้เราได้กินต่อนะครับผมก็คือจับตั้งครับผมก็ลมจะมายังไงถั่วก็ยังไม่ตายนะครับโอเคครับผม